มีแห่งหนึ่งในประเทศแคนาดาที่คุณหนักน้อยลงทุกครั้งที่เข้าไปมีป่าหนึ่งในโปแลนด์ที่ต้นสน400ต้นโค้งเป็นมุมฉาก90องศาไปทางเหนือโดยไม่มีใครรู้สาเหตุมีแม่น้ำหนึ่งในป่าอเมซอนที่น้ำในนั้นร้อนพอที่จะต้มไข่ทั้งที่ห่างจากภูเขาไฟไกลเป็น1,000 กิโลเมตรมีป่าหนึ่งในโรมาเนียที่เข็มทิศหมุนเองคนเดินเข้าไปแล้วบางคนหายไปนี่ไม่ใช่นิยายไซไฟไม่ใช่ภาพยนตร์ทั้งหมดนี้คือสถานที่จริงบนโลกใบนี้นักวิทยาศาสตร์มีคำอธิบายสำหรับบางส่วนแต่บางส่วนยังตอบไม่ได้ถึงทุกวันนี้ปี 2026 แล้วเรามีกล้องเจมส์เว็บที่มองเห็นจักรวาลไกลหมื่นล้านปีแสงแต่สถานที่บนโลกที่อยู่ตรงหน้าเรายังคงเป็นปริศนาสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Unknown Files วันนี้เราจะพาคุณไปดู 6 สถานที่จริงบนโลกที่กฎฟิสิกส์ดูเหมือนจะรวนบางที่วิทยาศาสตร์อธิบายได้แล้วแต่ทำให้คุณตกใจบางที่ยังไม่มีคำอธิบายที่ทุกคนเห็นตรงกันบางที่มีตำนานมีเรื่องลึกลับมีคำให้การที่ไม่มีใครกล้ายืนยันแต่ทุกที่มีอยู่จริงคุณสามารถซื้อตั๋วเครื่องบินไปได้ในวันนี้มาเริ่มกันเลยครับสถานที่แรกอ่าวฮัดสันในประเทศแคนาดาที่นี่คุณหนักน้อยลงจริงๆปี 1960 ตอนที่นักวิทยาศาสตร์เริ่มทำแผนที่แรงโน้มถ่วงทั่วโลกครั้งแรกพวกเขาเจอความผิดปกติที่อ่าวฮัดสันแรงโน้มถ่วงในบริเวณนี้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของโลกประมาณ 0.005% ตัวเลขนี้ฟังดูน้อยแต่มันชัดเจนวัดได้และยืนยันได้ด้วยเครื่องมือทุกชนิดถ้าคุณหนัก70 กิโลกรัมเมื่อเดินทางไปอ่าวฮัดสันคุณจะหนักน้อยลงประมาณ30 กรัมไม่มากพอที่จะลอยแต่มากพอที่จะวัดได้คำถามคือทำไมนักวิทยาศาสตร์ใช้เวลากว่า40 ปีในการตอบมี2 ทฤษฎีหลักทฤษฎีแรกเมื่อ 20,000 ปีก่อนบริเวณอ่าวฮัดสันเคยถูกปกคลุมด้วยแผ่นน้ำแข็งลอเรนไทน์หนาถึง3 กิโลเมตรแผ่นน้ำแข็งนั้นหนักมากจนกดเปลือกโลกลงไปน้ำแข็งละลายหายไปแล้วแต่เปลือกโลกยังคงค่อยๆดีดตัวกลับในอัตรา12 มิลลิเมตรต่อปีต้องใช้เวลาอีก 300,000 ปีกว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมทฤษฎีที่ 2ใต้พื้นผิวโลกมีหินหลอมเหลวที่เคลื่อนตัวเป็นกระแสนี้ดึงเปลือกโลกลงจากใต้ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าทั้ง2 ทฤษฎีนี้เกิดขึ้นพร้อมกันนี่คือสถานที่ที่กฎฟิสิกส์ยังคงทำงานอยู่แต่ผลของอดีตยังคงสะท้อนผ่านมาถึงปัจจุบันสถานที่ที่ 2ป่าโค้งหรือ Crooked Forest ในประเทศโปแลนด์ใกล้เมืองกริฟิโนที่นี่มีต้นสน400ต้นที่โค้ง90องศาที่โคนต้นทุกต้นโค้งไปในทิศทางเดียวกันคือทางเหนือจากนั้นก็เติบโตขึ้นตรงเหมือนปกติรอบๆป่าโค้งนี้มีต้นสนพันธุ์เดียวกันเป็นล้านต้นแต่ทุกต้นตั้งตรงเหมือนปกติมีแค่400ต้นนี้เท่านั้นที่โค้งต้นไม้พวกนี้ถูกปลูกในช่วงปี 1930 ตอนนั้นพวกมันอายุประมาณ 7-10 ปีก็เกิดการโค้งงอพร้อมกันทั้งหมดทฤษฎีแรกชาวบ้านบอกว่าอาจมีเกษตรกรดัดต้นไม้เพื่อนำไปทำเฟอร์นิเจอร์หรือต่อเรือแต่ปัญหาคือไม่มีหลักฐานว่ามีการดัดเกิดขึ้นและเทคนิคที่ใช้ก็ไม่มีใครรู้ว่าทำยังไงทฤษฎีที่ 2สงครามโลกครั้งที่ 2รถถังเยอรมันวิ่งทับต้นไม้แต่ปัญหาคือต้นไม้ที่อยู่รอบๆไม่ได้โค้งเหมือนกันทำไมรถถังวิ่งเฉพาะตรงนี้ทฤษฎีที่ 3การกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมแต่ก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้ปี 2026 ป่าโค้งโปแลนด์ยังคงเป็นปริศนาไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าใครหรืออะไรทำให้ต้นสน400ต้นโค้ง90องศาในทิศทางเดียวกันสถานที่ที่ 3ป่าโฮยาบาชูในประเทศโรมาเนียที่นี่คนเรียกมันว่าเบอร์มูดาไทรแองเกิลของยุโรปป่าโฮยาบาชู
ตั้งอยู่ใกล้เมืองครูชนาโพคาขนาด 250 เฮกตาร์ภายในป่าต้นไม้บิดเบี้ยวเป็นเกลียวเป็นมุมฉาบเป็นสปริงต่างจากป่าโค้งโปแลนด์ที่ต้นไม้โค้งทิศเดียวที่นี่ต้นไม้บิดเบี้ยวทุกทิศทางอย่างไม่มีระบบวิทยาศาสตร์ป่าไม้มีคำอธิบายบางส่วนอาจเป็นการรบกวนฮอร์โมนที่ควบคุมการเติบโตอาจเป็นลมหิมะหนักหรือดินที่ไม่เสถียรแต่ที่นี่มีมากกว่านั้นปี 1968 อีมิล บาเนียช่างเทคนิคทหารเข้าไปปิกนิกกับแฟนในป่าเขาถ่ายภาพวัตถุบินไม่ทราบชนิดเหนือป่าโฮยาบาชูภาพนั้นกลายเป็นภาพ UFO ที่ถูกวิเคราะห์มากที่สุดในประวัติศาสตร์โรมาเนียและทำให้บาเนียถูกลดตำแหน่งทันทีในป่านี้มีพื้นที่หนึ่งรูปวงกลมที่ไม่มีต้นไม้ขึ้นเลยนักวิทยาศาสตร์เก็บดินไปวิเคราะห์พบว่าดินปกติทุกอย่างสามารถปลูกต้นไม้ได้แต่ไม่มีต้นไม้ขึ้นจริงๆตำนานท้องถิ่นเล่าว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งหายเข้าไปในป่ากลับมา5 ปีให้หลังใส่เสื้อผ้าเดิมไม่จำอะไรเลยและไม่แก่ขึ้นแม้แต่วันเดียวคนที่เข้าไปในป่าบางคนกลับออกมาด้วยรอยไหม้ไข้สูงผื่นแปลกๆนักวิทยาศาสตร์ตรวจพบว่าในดินของป่ามีกัมมันตรังสีระดับธรรมชาติจากยูเรเนียมใต้ดินในระดับที่สูงกว่าปกตินั่นอาจอธิบายอาการป่วยได้แต่อธิบาย UFO และคนที่หายไปไม่ได้จนถึงวันนี้ป่าโฮยาบาชูยังคงเป็นหนึ่งในสถานที่ลึกลับที่สุดในโลกสถานที่ที่ 4 แม่น้ำเดือดหรือชนายทิมพิชกาในประเทศเปรูลึกในป่าอเมซอนมีแม่น้ำสายหนึ่งที่น้ำเดือดจริงๆอุณหภูมิเฉลี่ยของน้ำประมาณ86 องศาเซลเซียสแต่ในจุดที่ร้อนที่สุดสูงถึง99 องศาใกล้จุดเดือดของน้ำถ้าคุณตกลงไปในแม่น้ำนี้ผิวของคุณจะเกิดแผลไหม้ระดับ 3ภายในเวลาไม่ถึงวินาทีสัตว์ที่ตกลงไปตายทันทีตาสุกเป็นสีขาวก่อนส่วนอื่นของร่างกายความผิดปกติคือแม่น้ำสายนี้ห่างจากภูเขาไฟที่ใกล้ที่สุดกว่า700 กิโลเมตรแม่น้ำเดือดในโลกส่วนใหญ่อยู่ใกล้ภูเขาไฟใกล้แหล่งความร้อนใต้พิภพเช่นที่ไอซ์แลนด์หรือเยลโลสโตนแต่ที่อเมซอนไม่มีภูเขาไฟตำนานของชาวแอชานินกาเผ่าพื้นเมืองบอกว่าแม่น้ำนี้เกิดจากยาคุมามาหมูยักษ์ที่เป็นแม่ของน้ำผู้ให้กำเนิดน้ำร้อนและน้ำเย็นปี 2011 นักธรณีฟิสิกส์ชื่ออันเดรส รูโซไปสำรวจและยืนยันว่าแม่น้ำนี้มีอยู่จริงคำอธิบายของเขาคือน้ำฝนซึมลงไปใต้ดินลึกลงไปจนถึงชั้นที่ร้อนของโลกแล้วถูกดันขึ้นมาตามรอยแยกของหินเป็นแม่น้ำใต้ดินที่กลับขึ้นมาบนผิวแต่ที่นักวิทยาศาสตร์ยังตอบไม่ได้คือทำไมถึงเกิดขึ้นที่นี่ที่เดียวในโลกสถานที่ที่ 5 Mystery Spot ในซานตาครูซรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาค้นพบในปี 1939 บริเวณนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางแค่ 45 เมตรแต่ในวงกลมเล็กๆนี้คนยืนเอียงตัวไปข้างหน้าได้โดยไม่ล้มลูกบอลกลิ้งขึ้นเนินคน2 คนยืนบนกระดานที่ระดับเดียวกันคนหนึ่งสูงขึ้นอีกคนเตี้ยลงนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่บอกว่านี่คือภาพลวงตาที่เกิดจากการที่กระท่อมและพื้นถูกสร้างเอียงสมองของเราใช้เส้นขอบฟ้าและสิ่งแวดล้อมเพื่อกำหนดทิศทางเมื่อพื้นเอียงสมองสับสนฟังดูสมเหตุสมผลแต่ผู้มาเยี่ยมหลายคนรายงานว่ารู้สึกหนักรู้สึกคลื่นไส้รู้สึกมีน้ำหนักผิดปกติตั้งแต่ก่อนเข้ากระท่อมบางคนรายงานว่าเข็มทิศหมุนผิดปกติตอนเข้าใกล้ศูนย์กลางปี 2026 นักวิทยาศาสตร์ยังคงไม่ตกลงกันว่าเป็นแค่ภาพลวงตาหรือมีอะไรอื่นด้วยสถานที่สุดท้าย Oregon Vortex ในรัฐออริกอนสหรัฐอเมริกามันคือพื้นที่วงกลมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง50 เมตร
ในป่ารัฐออริกอนที่นี่ปรากฏการณ์คล้ายกับมิส t ต r y สปอตคนเอียงตัวได้ของเลื่อนเองคนสูงเปลี่ยนไปแต่ที่ Oregon Vortex มีบางอย่างที่ Mystery Spot ไม่มีเข็มทิศในบริเวณนี้หมุนเองบางครั้งหมุนทวนเข็มนาฬิกาบางครั้งชี้สลับไม่นิ่งนักท่องเที่ยวรายงานว่าสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะสุนัขปฏิเสธที่จะเข้าไปในศูนย์กลางบางตัวขู่บางตัววิ่งหนีนักวิทยาศาสตร์เคยตรวจสอบพบสนามแม่เหล็กในบริเวณนี้มีค่าผิดปกติคำอธิบายที่ฟังได้คือมีแร่เหล็กหรือโลดสโตนฝังอยู่ใต้ดินแต่ทำไมแร่นี้ถึงทำให้สัตว์หวาดกลัวขนาดนั้นและทำไมคนที่เข้าไปบางคนรู้สึกเวียนหัวคลื่นไส้มีอาการที่อธิบายไม่ได้ปี 2026 Oregon Vortex ยังคงเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเยี่ยมและยังคงเป็นปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบสุดท้าย6 สถานที่ที่เราเล่าวันนี้มีอยู่จริงทุกแห่งบางที่วิทยาศาสตร์อธิบายได้แล้วเช่นอ่าวฮัดสันและแม่น้ำเดือดบางที่ยังคงเป็นปริศนาเช่นป่าโค้งโปแลนด์และป่าโฮยาบาชูและบางที่อยู่ตรงกลางระหว่างวิทยาศาสตร์และสิ่งที่อธิบายไม่ได้เช่น Mystery Spot และ Oregon Vortex สิ่งที่น่าสนใจคือบนโลกที่เราคิดว่ารู้หมดแล้วยังมีจุดเล็กๆที่กฎฟิสิกส์ดูเหมือนจะหยุดทำงานหรือบางทีกฎฟิสิกส์ก็ยังทำงานอยู่ดีเพียงแต่เราในฐานะมนุษย์ที่ยังเข้าใจมันไม่ครบนักวิทยาศาสตร์เคยพูดไว้ว่าวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ความจริงสุดท้ายแต่เป็นความพยายามที่ดีที่สุดของเราในการเข้าใจความจริงและตราบใดที่ยังมีสถานที่ที่ทำให้เราต้องตั้งคำถามใหม่วิทยาศาสตร์ก็ยังมีงานให้ทำต่อไปถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดแฟ้มลับที่เราจะเปิดในตอนต่อไปขอบคุณที่ดูจนจบครับแล้วเจอกันใหม่ที่ Unknown Files